พี่ใหญ่มาเริ่มกลองอะไรยังไงแล้วเดินทางอะไรยังไงถึงมาเป็นมือกลองได้ยังไงพี่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีกิจกรรมอันหนึ่งซึ่งพ่อเนี่ยเขาจะให้ทำประจำเลยพ่อเป็นตำรวจครับแล้วก็พี่เกิดพศ16นะฮะแล้วก็ตอนนั้นมันมีสงครามเวียดนามน่าจะมันอาจจะสิ้นสุดตอนไหนไม่รู้แต่ว่ายังมีค่ายทหารแคมป์ทหารอเมริกันเนี่ยมีเพื่อนพ่อซึ่งเป็นทหารอเมริกันออกมาหน้าแคมป์มาอะไรเนี่ยเขาก็จะมาเรียกพี่ว่าทอมทัมมันคือตัวละครหนึ่งแบบของนิยายแต่เหมือนเคยได้ยินชื่อเลยนั่นแหละแล้วก็เขาจะมาว่าทอมทัมเต้นให้ดูหน่อยสิอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตอนที่พี่แบบเด็กๆเลยแล้วก็แบบเหมือนนั่นก็คือว่าวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเพลงเนี่ยมันอยู่ในจังหวัดที่เป็นแคมป์ทหารเนี่ยอุดรโคราชอุบลอะไรพวกเนี้ยครับเนี่ยพ่อพี่ก็จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็เปิดเพลงเขาบ้าฟังเพลงอยู่แล้วพ่อเนี่ยทำไมต้องมีแผ่นเสียงเปิดแล้วพี่ก็จะได้ยินเพลงยุค70มาต่อเข้า80เนี่ยจนเป็นพวกยุคดิสโก้อะไรพวกเนี้ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะอะไรYMCA เวงลิงมาบ้าโอ้โหจังหวะดิสโก้พวกเนี้ยมันจะได้ยินบีทอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะคิดว่าอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่เนี่ยมีความผูกพันกับบีทครับเอาพูดง่ายๆว่าเต้นตรงจังหวะเต้นตรงจังหวะแล้วก็ชอบฮัมเพลงตามอะไรเงี้ยก็ต่อมาก็พออยู่อนุบาลพออยู่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็ทีนี้ก็เหมือนไปทางไหนพี่ก็อยู่ทางนั้นแหละแบบว่าเดี๋ยวก็มีเพลงลูกกรุงมีเพลงลูกทุ่งมีอะไรก็ฟังเพลงมาอย่างเงี้ยก็ฟังเพลงมาแบบเยอะเอาง่ายๆใช่ครับแต่ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองเป็นมือกลองแล้วเวลามโนภาพเนี่ยคิดถึงตัวเองแบบเป็นนักร้องโอ้โหแบบอยากเป็นนักร้องชอบร้องเพลงไม่ได้ชอบตีกลองเพราะตีไม่เป็นเล่นดนตรีเล่นไม่เป็นทั้งอย่างแต่คือตอนนั้นยังเล่นดนตรีไม่เป็นด้วยไม่เป็นเลยประถมเนี่ยไม่เป็นทั้งอย่างแล้วก็ฟังเพลงทั่วไปแต่สิ่งที่แม่นก็คือร้องเพลงไงและร้องตรงจังหวะไม่มีร้องค่อมจังหวะอะไรนี้ไม่มีร้องตรงเพลงตรงคีย์แล้วก็ไม่ค่อมจังหวะเลยครับแล้วก็จำเพลงได้เยอะนักร้องพูดง่ายๆแล้วก็เพื่อนก็จะดันไปร้องเพลงหน้าชั้นตลอดเฮ้ยมึงเล่นเกมแพ้ชนะอะไรก็ตามให้ไอ้กิติศักดิ์ออกไปคือเส้นทางมันเหมือนจะเป็นนักร้องแหละหมายถึงว่าตอนนั้นตอนเด็กใช่ผมชอบร้องเพลงมากเลยครับและเสียงมันยังไม่เสียแบบนี้ด้วยยังไม่แหบอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็ร้องหมดแล้วก็ฟังทุกแนวลูกทุ่งหมอลำฟังหมดสากลก็ฟังแต่ร้องไม่เป็นแต่ว่าฟังรู้จักเท่าที่จะรู้นะเท่าที่จะรู้ตอนนั้นสากลก็มีแต่ดิสโก้มั้งแล้วก็ค่อยมาเป็นพวกเป็นเฮฟวี่แล้วเป็นล็อกเป็นอะไรพวก CCR ครับ Eagle Deep Purple อะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็มาอย่างนั้นแต่ว่าหยุดเปลี่ยนก็มีอีกนิดนึงตอนประถมปลายแล้วก็คาราบาวดังมากครับคาราบาวดังแล้วทีนี้มันมีความคึกคืนเนี่ยเพลงวันิพกเนี่ยเล่นจะเต้นก็ไม่เต้นคาราบาวมันไม่ใช่เต้นนี่หว่ามันไม่ใช่สาวๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าก็เป็นโต๊ะเรียนนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงว่ามันต้องถ้าเป็นคนอื่นเคาะอาจจะแบบอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าทำไมมันกูได้ยินเป็นแบบว่าพี่ก็เคาะเงี้ยเคาะที่โต๊ะด้วยนะก็เหยียบเท้าเงี้ยก็ท่องนี้ไปได้เลยแล้วก็คือได้ยินผมได้ยินลูกมันชัดตั้งแต่ตอนนู้นเลยแล้วลูกส่งนี่ก็นั่งแกะแบบแบบอันนี้ก็คือจะประมาณประถมปลายอันนี้คือคาราบาวส่วนคีรีบูนนั้นก็คือไอดอลอีกเหมือนกันพี่ออสคีรีบูนในทางการร้องเพลงวิกซัสเต็ม
อืมอืม ก็คือชอบร้องเพลงแล้วก็เคาะโต๊ะเก่ง อ่า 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 โอเค อ่าแล้วมาเริ่มตีกลองจริงจังๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทีนี้ อ่า มัธยมละ อืม มัธยมมหนึ่งมันจะมีวงดนตรีของแกรมมี่เป็นวงจากเชียงใหม่ ชื่อวงนกแล โหโอเค รู้จัก ครับ เฉย โอ้โห รู้จักเลยครับ เออ โคตรรักเลยยุค80นี่ต้องรู้จักกันทุกคนวัยรุ่น นกแรกก็คือนกแก้ว นั่นน่ะ อ่า ก็เขาดังมากแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กเหมือนเราด้วย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเด็กเหมือนเราหนึ่งและก็เป็นต่างจังหวัดเหมือนกัน อืม เขาร้องเพลงภาษาถิ่นภาษาคำเมืองนะครับ ทีนี้พี่ก็ชอบ อ่า ในความเป็นเพลงที่เป็นเด็กด้วย แล้วก็อายุมันเท่ากัน แล้วก็ทึ่งว่าอย่างน้อยๆเขาเล่นออกคอนเสิร์ตเขาเล่นกันเอง ใช่ เล่นสดเล่นกันเอง ใช่ไหมโอ้พี่ก็โอ้ชอบเลย แล้วก็หัดร้องเพลงของเขานี่คือคนเดียวนะอยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้าน หมายถึงว่าไม่ได้ตอนนั้นก็คือ หัดร้องหัดเคาะหัดฟังคนเดียว ใช่เฮ้ยมันทำไมมันเหงามืออะไรเงี้ย ครับ ก็ไปเอากระป๋องมา2 อัน อืม แล้วก็เอาผู้กันมาเขานั่งตี อ เอาป๋องมาสมมติว่ามันเป็นโซฟาเลยมันจะมี ครับ โซฟาอย่างนี้แหละหรือว่าก็มีหมอนสักอันหนึ่งเนี้ย ครับ เอาผู้กันมาตีสมมตินะเนี่ย อ่า แล้วก็มีป๋องอันหนึ่งอันนั้นเนี่ยสมมตินะ เนี่ เนี่ย ก็แค่นี้เลยแล้วก็ร้องไปด้วย ก็สนุกก็เนี่ยชีวิตพี่ก็แค่เนี้ยก็โฟกัสว่า เลิกเรียนมาปุ๊บเรียบร้อยแล้วทำการบ้านเสร็จแล้วนั่งตีนี่แหละร้องเพลงคนเดียว คือกลายเป็นงานอดิเรก ใช่เนี่ยแบบนี้ ครับ แต่ว่าเตะบอลกับเพื่อนก็ไปนะ แต่ว่า ครับ อันเนี้ยพี่ทำ อ่าฮะ ทีนี้มันก็จุดเปลี่ยนก็คือว่า มันจะมีคอนเสิร์ตของวงนกแลเนี่ยไปเล่นอุบล ครับ พี่ก็เจ็บเงินค่าขนมถือบัตรน่าจะตอนนั้น20-30 บาทเลยประมาณเนี้ย ครับ ก็ไปซื้อไปจองตั๋วไปซื้อตั๋วไป เพื่ออยากไปดูเองด้วย ไปดูเอง อ่า แล้วก็ไปดู ซึ่งมันเป็นสนามมวย แต่เขาไม่ได้เล่นที่เวทีมวยนะครับ เขาก็อีกด้านหนึ่งเลือกด้านใดด้านหนึ่งเป็นสเตจ อ่าฮะ แล้วก็นั่งล้อมวงทีเนี้ย บัตรที่พี่ดูเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรง มันเป็นวงกลมนะครับ สนามมวยแล้วก็เวทีตรงนี้ อ่าฮะ แล้วพี่ที่นั่งพี่ตรงนี้เลย มันมองไปเนี่ยมันเจอมือกลอง มือกลอง เห็นอากัปกิริยาเห็นวิธีเขาที่เขาเล่น ครับ ก็พี่ก็นั่งตรงนั้นแล้วก็ตาตรึงเรามากเลยเพราะว่าเห็นศิลปินที่ชอบเป็นตัวจริง แล้วได้ดูเล่นสด ครับ แล้วก็ได้เห็นกลองแบบชัดเลยอยู่แบบตรงประตูนั่นแหละมองไปเงี้ยมองโอ้พี่ก็จ้องโอ้โหและเนื่องจากว่าไอ้บีทหรืออะไรที่เราจดจำมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็แค่แบบว่าไอ้ตรงที่ตุบนี่ใช้เท้าขวาเหยียบใช่ไหมเนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็สแนร์นะก็คือใช้มือซ้าย แล้วเสียงที่ได้ยินเขาเคาะที่ตลอดดังมันอยู่ตรงบริเวณนี้นี่ว่าถ้าเมื่อก่อนเราไม่เห็นกลองเราก็ไม่รู้อ่ะ ครับ เราต่อให้เห็นเราก็ไม่รู้ถ้าไม่มีคนตีไง อันนี้มันเป็นแบบนี้นี่แค่อะไรเงี้ยซึ่งแต่มันต้องแยกประสาทนิดนึงไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็ดูออกอ่ะ ครับ พี่ก็คิดในใจแบบได้นะเนี่ยมันน่าจะไม่มีอะไรเพราะพี่ลองทำมือดูแล้วพอพี่กลับไปบ้านพี่ก็มีโซฟาแบบนี้เลยพี่ก็แอร์ดรัมแบบนี้แหละ ไม่เป็นคนอื่นเขาก็ทำไม่ได้ ไม่รู้แต่พี่ได้เฉย ไม่มีใครทำได้ ผมก็ทำไม่ได้ไม่มีผมเชื่อว่าก็ไม่มีใครทุกคนหรอก ใช่ไหมแต่สิ่งที่มันทำให้เราแบบ ต้องไปอีกขั้นหนึ่งนะโอ้ยมันได้เนี่ยนี่เนี่ยแล้วกองจริงกูอยู่ไหนเห็นไหม แล้วทำไงครับ พี่ก็คุยกับพ่อถ้าเขาอยากได้กองจริงพ่อนะจะซื้อได้ไหมโอ้ไม่มีทางกอง คือพ่อจะเป็นเงินที่ไหนไปซื้อพ่อเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอะไรเงี้ยโอ้อยากได้จริงๆอะพ่ออะไรเงี้ย
แต่ว่าพ่อพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ส่งเสริม ครับ แล้วก็เป็นแบบว่าอะไรอ่ะคือเขาไม่ใช่แบบว่าเป็นบล็อกอะไรเราหรอก อืมอืม เขาให้ความสำคัญกับการเรียนและการเล่นด้วย ครับ เขาก็ไม่ได้มาบอกมึงต้องเรียนหนังสือไม่ได้บังคับอะไร แต่พี่ก็เรียนดีอยู่ใช้ได้อะไรเงี้ย แต่พออยากได้กลอง ก็ไม่มีเงินซื้อแล้วเขาก็หายไปพักหนึ่งแหละหมายถึงว่าก็เขาไปทำอะไรเขาสักอย่างแล้ววันหนึ่งเขาก็เตรียมอุปกรณ์มาบอกว่าเดี๋ยวพ่อทำกลองให้ ใช้คำว่าทำกลอง จะทำกลองประดิษฐ์ขึ้นมาให้อะไรเงี้ย ครับ ก็คือเขาน่าจะไปร้านเครื่องดนตรีนะฮะแล้วก็ไปดูว่ากลองชุดมันมีอะไรมั่งหลักการเป็นยังไงเงี้ยเขาก็ไปเตรียมอุปกรณ์มา เป็นกระป๋องสีกระป๋องขนาดต่างๆนะครับ แล้วก็ไอ้พลาสติกแผ่นพลาสติกที่เป็นถุงพลาสติกที่เป็นหนาๆแล้วก็มาตัดแล้วก็ไอ้ยางในรถแล้วก็มากรีดเป็นเส้นๆเอาเพื่อมารัดแล้วก็ทำกลองให้พี่เนี่ยแล้วก็ทำฉาบแกก็เจาะไอ้ก้นกระป๋องนะก้นกระป๋องก็ขวานให้มันเป็นแผ่นเพื่อเป็นฉาบให้แฮดคู่ที่เหยียบเป็นคู่แกก็ทำได้เฉยจริงเหรอใช่แล้วก็แบบลุยๆแหละแต่ก็เอาท่อ PVC มาครับแล้วก็เอาไอ้หนังยางดึงอะไรของแกแล้วก็เหยียบได้จริงเหยียบปิดได้แต่ว่าเสียงมันไม่เพราะหรอกแต่ว่ามันเหยียบเนี่ยแล้วก็กระเดื่องก็เหยียบได้จริงครับมันมีกระดกอย่างเงี้ยแกก็ทำอะไรของแกไม่รู้แล้วก็เอายางใช้หนังยางดึงเอามันก็เหยียบได้ก็คือทำกลองชุดขึ้นมาให้เลยใช่ให้เลยจากกระป๋องสีกระป๋องสีต่างๆขนาดต่างๆนะครับไอ้ถังใหญ่ๆก็เป็นกระเดื่องถังเล็กก็2 ลูกกับอย่างนี้ตรงนี้แล้วมีฉาบใบหนึ่งเนี่ยเสียงได้ไหมครับไม่น่ามันไม่ได้เหมือนอะแต่มันก็หลักการเดียวมันให้ feeling มันก็ตุ๊บปงแชะแต่มันไม่ได้เพราะแบบสุดๆหรอกแต่ว่ารู้เรื่องแต่นั่นคือกลองที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้นเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นถ้าพ่อตั้งใจจะแบบถึงขั้นไปทำที่สุดแหละก็ถือว่าเป็นจุดที่เขาเรียกอะไรทำคลอดพี่เลยพูดง่ายทำคลอดใหญ่โลโซเลยตั้งแต่ตอนนั้นด้วยกลองชุดนั้นใช่คุณพ่อพี่ใหญ่น่าจะโคตรภูมิใจในวันนี้เลยนะก็จากกลองชุดนั้นอ่ะมันพาพี่มาวันเนี้ยใช่พี่ใหญ่ก็ใช้กลองชุดนั้นฝึกมาใช่เป็นปีเลยเพราะผมอยู่ม.1 ม.2นะถ้าจำไม่ผิดทีนี้พอได้ตรงนั้นมาเนี่ยพี่ก็คนอื่นอาจจะแบบไม่จริงจังเท่าไหร่หรืออะไรไม่รู้พี่นี่คือมั่งแบบมันเหมือนมันโหโดนใจมากครับแล้วพี่ก็ตีอีกกองกระป๋องขึ้นนั่นน่ะตีจนเพาะนะพี่ว่าแล้วพี่พอมันมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันแกะเพลงได้เยอะขึ้นอีกเพราะว่ามันโพสิชันอะไรมันได้นี้มาแล้วโอ้คาราบาวมาร้องแต่หลักนี่คือคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องนะอันนี้คือเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบก็เหมือนมือกีตาร์นี่แหละฉันร้องแต่ว่าฉันดีดกีตาร์ไปด้วยใช่ไอเนี่ยประกอบครับแต่ว่าแค่มันเหมือนหน่อยละมันฟังออกว่านี่เป็นฉาบนี่เป็นกองทอมนะอะไรเงี้ยคือมันครบมันไปอย่างนี้คือเอาเลยเว้ยทีนี้ก็เริ่มเพื่อนลูกตำรวจในพี่อยู่แฟลตตำรวจมี5 ชั้นแล้วมีบรรดาลูกตำรวจนู่นนี่นั่นเขาก็มาหาที่ห้องเนี้ยเขาก็มาเจอว่าพี่ตั้งกองไว้เฮ้ยยังไงวะพี่ก็เล่นตีให้ดูมันก็สนุกไงทีนี้เด็กๆครับหรือโตกว่าอะไรก็ตามเขาก็เห็นว่ามันก็อารมณ์เหมือนแบบมีถ้าเราร้องเพลงเฉยๆแล้วก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีกีตาร์เล่นด้วยก็เพลินครับก็เหมือนกันของพี่ก็แต่พี่แม่งร้องแล้วก็ตีกลองด้วยแล้วเพลงเราร้องได้เยอะอยู่แล้วครับก็เริ่มปากต่อปากแล้วทีนี้ก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะภาพที่เห็นก็จะเป็นประมาณว่าแบบวันนี้เดี๋ยวจะตีกลองเดี๋ยวร้องเพลงตัวนี้เพื่อนได้มานั่งเต็มบ้านเลยเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนคอนเสิร์ตเลย5 คนหลายคนเพื่อนแก๊งที่จะไปเล่นก่อนจะไปเล่นสมมติว่าไปเล่นซ่อนหาเล่นอะไรกันมาเสร็จปุ๊บมาปิดด้วยนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นม.1 ม.2ประมาณนี้เพื่อนก็มาแล้ว
รุ่นพี่มีทั้งรุ่นพี่แบบเก่าๆอะไรก็มานะ มาแบบ เหมือนมาจอยมา มัน จา จอย มา ใช่มาอยู่ห้องผมก็ตีกลองให้เขาดูร้องเพลงแน่แบบนี้ แล้วพี่ใหญ่ได้ซัดกลองจริงเนี่ยตอนไหน ครับทีนี้ก็ตีกลองจริงเนี่ยเคยระหว่างที่เป็นไอ้ตีกระป๋องเนี่ย ครับ ก็ได้เคยตีจริงอยู่ครั้งหนึ่งคือเวลางานกาชาดเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีหน่วยราชการเนี่ยต้องไปออกร้านครับ แล้วสถานีตำรวจอุบลเนี่ยเขาก็จะมีร้านหนึ่ง ครับ นะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็จะเล่นดนตรีกัน เขา ก็เอาเครื่องดนตรีของตำรวจอ่ะของไปตั้งวันนั้นพ่อพี่เนี่ยเขาเขียนป้ายด้วยเขียนป้ายให้งานอะไรเงี้ยเขาก็หนีพี่ไปด้วยวันนั้นยังไงไม่รู้ไปถึงปุ๊บพี่ก็เห็นกองชุดตั้งอยู่บนเวทีกลางวันนะแดดๆเนี้ยเห็นกองตั้งอยู่พ่อมันคือมีกองอ่ะพอพูดพอภาษาอีสานเนี่ยอ๋อกับวงดนตรีตำรวจได้เขาต้องเล่นเนี่ยโอ้เขาขอตีเลยวะอ้าวมันก็คือที่พ่อเฮ็ดให้เขาได้เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่อไปขอให้ก็เลยไปขอนักดนตรีครับเขาก็เลยขึ้นเอาตีได้เหรออะไรเงี้ยขึ้นมาลองตีดูแกพี่ก็ตีเพลงให้เขาดูอ่ะแล้วตัวพี่ก็แต่เขาต้องไม่ได้เล็กมากนะม.2 ละครับม.2 ละก็เลยตีบอกอ้าวตีเป็นเนี่ยถูกแล้วอย่างเงี้ยถูกเลยเลยก็โอ้พี่ก็โอ้เสียงมันแบบก็โพสิชันมันใหญ่ขึ้นครับโอ้โหทำไมเสียงมันเพราะอีกว่าขนาดกองก็ไม่ได้แพงนะครับกองธรรมดาเนี่ยแล้วเพื่อนพ่อคนนั้นที่เป็นนักดนตรีเขาก็เลยสอนจังหวะให้อีกจังหวะนึงอะไรเงี้ยสอนให้ด้วยเนี่ยครับสอนว่าเนี่ยจังหวะนี้มันชื่อจังหวะโซนะเนี่ยตึกปะตึกถ้าตึกเนี่ยตีเป็นไหมเนี่ยที่เนี่ยเขาเรียกโซเขาสอนอะไรให้นิดหน่อยพี่ก็โอ้โหทีนี้พี่ก็โอ้โหถ้าได้ตีกองจริงมันสุดยอดแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็กลับมาอีกสักพักนึงเพื่อนรักพี่เลยเรียนด้วยกันม.2 ไอคนเนี้ยเป็นลูกอาจารย์แล้วก็บ้านสนับสนุนครับเพราะฉะนั้นประกวดดนตรีสนับสนุนก็คือส่งไปเรียนเป็นโนเขาก็ตั้งวงกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยครับเขาก็มีวงเสร็จแล้วก็จะมีงานเล่นที่โรงเรียนทีนี้มือกลองมันออกไปอยู่อีกวงหนึ่งมันก็มาเล่าให้ฟังโอ้จะมีงานเดือนหน้าเนี่ยหามือกลองไว้เนี่ยพี่ก็ให้กูลองไหมมันบอกเอ้าลองไงมึงเล่นดนตรีเป็นเหรอกูเล่นเป็นนะกูมีกลองกระป๋องที่บ้านพ่อกูทำเฮ้ยจริงให้แบบว่ามันก็หลักการเดียวกันนะเว้ยอะไรเงี้ยครับมึงเล่นเพลงอะไรให้กูลองไหมอะไรเงี้ยได้เหรอวะมึงเอาเพลงไปแกะแล้วเดี๋ยวกูจะมีซ้อมอะไรเงี้ยก็ประมาณอาทิตย์นึงเลยครับพี่ก็แกะเพลงจำได้ด้วยเพลงอะไรพี่อูดกับแอดของไมโครยุคนั้นรักวันปอนนะอูดกับแอดรักวันปอนนะBecause I Love You เวอร์ชันของพี่สาวครับแล้วก็Girl You Are My Love จำได้ปะก็คือหมายถึงว่าเป็นเพลย์ลิสต์เลยให้มาซ้อมเป็นลิสต์เลยเหรอใช่เดี๋ยวให้มาแกะ5 เพลง4 เพลงแล้วก็เพลงของเฉลียงอะไรเงี้ยแล้วก็นัดวันกันว่าอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยพี่ก็แกะเลยโอ้โหว่าได้ไหมได้สิไปถึงห้องซ้อมทีนี้ห้องซ้อมมันเป็นแอร์แล้วกองมันก็แบบจำได้ว่ายี่ห้อรุดบิกโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกขั้นหนึ่งที่แบบยิ่งทำให้หลงไหลไปอีกเพราะว่าพอไปตีของจริงมันโอ้โหมันเสียงมันเพราะมากเนี่ยแล้วได้ยินเสียงแอมเบสกีตาร์เล่นมาคีย์บอร์ดเล่นครบในห้องซ้อมอ่ะพอเหยียบมาเดือดตุ้มโอ้ยนี้เสียงมันในเทปเลยอ่ะอะไรเงี้ยก็คือแบบงงหัวไม่ขึ้นอ่ะวันนั้นคือแบบเล่นเต็มแล้วเพื่อนก็งงยิ้มเลยเพื่อนในวงบอกเฮ้ยพวกมึงเล่นได้จริงหูเล่นโดยที่เล่นอยู่เนี่ยมันต้องมีเพื่อนวงอื่นเนี่ยไปซ้อมด้วยเข้าคิวซ้อมครับแม่งก็พากันงงกันแบบว่าพี่ใหญ่เล่นได้เฮ้ยไอ้ใหญ่ไอ้มือกลองมันใหม่ไอ้นี่มัน
2-3-5มันจะเป็นตีกลองได้ด้วยวะตีดีด้วยอะไรคงพูดกัน ครับ นี่ในที่วงเพื่อนพี่เนี่ยเขาแฮปปี้อ่ะเฮ้ยได้เล่นละ อ่า อ่า ก็เลยเป็นมือกลองมา เป็นของวงเพื่อนนี่ก่อน อ่า แล้วก็หลังจากนั้นผ่านมาอีกระยะหนึ่งแล้วก็ขึ้นเล่นงาน แล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนนี่แหละ ครับ มันติดต่อมาว่า เนี่ย วันที่มึงเล่นดนตรีวันนั้นน่ะ เพื่อนกูมันอยากมาชวนมึงไปอยู่วงด้วยทำไมวะมันบอกชื่ออัน โอเค โอเค อันนี่ก็เป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน ก็คือพี่อันวง Crazy ใช่ อ๋อ แล้ววงที่มันเล่นอยู่มันก็เป็นร้องนำตีกลอง อันตีกลองอยู่ แล้วก็ตีดีด้วยนะแต่บอกจะไม่เอาละจะตั้งวงใหม่ แล้วเขาจะเป็นนักร้อง จะเล่นเบส จะเล่นเบส เพราะว่ามาดูพี่ตีกลองแล้วบอกอุ๊ยไม่ได้ละต้องให้ใหญ่ตีละ อ๋อ แล้วก็จะทำวงใหม่ อ่า ก็มาชวนพี่พอชวนเสร็จก็ พี่บอกเราจะไปทำที่ไหนวะเนี่ยบอกอันดับแรก หาสมาชิกก่อนพอได้สมาชิกเสร็จไม่ต้องมีที่ซ้อมเว้ย ครับ แล้วก็พากันไปหาที่ซ้อม แล้วก็ไปเจอไอ้บริษัทซัพพลายเออร์ที่อุบลแหละว่า ไอ้เขาเป็นเครื่องเช่า แล้วก็มีเครื่องดนตรีแล้วก็มีห้องซ้อม ครับ ก็เลยเล่นอยู่ที่นู่น ก็ไปขออยู่กับเขาว่า จะช่วยเขาบอกงั้นช่วยพี่ทำงานด้วยพวกพี่เป็นคอนวอยนะ อ๋อหมายถึงต้องช่วยเขายกของ ยกของ ยกนี่ เวลางานไปเล่นที่ไหนก็ แลกกับห้องซ้อม ใช่แล้วเขาก็เลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย ครับ โอ้โคตรสนุกเลยอ่ะมันแบบ มันจุดไฟวัยรุ่นนะ ใช่มันอาจจะสมมติว่าไม่สมมติว่าเราอยากไปซ้อมดนตรีแต่ก่อนจะได้ซ้อม ถ้าเราต้องไปขายผักไม่ใช่ขายผักไม่ดีนะหมายว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นอ่ะเราต้องไปล้างจานแล้วมันคงไม่สนุกเท่าอันนี้มันแบบตู้ลำโพงไงแล้วเราได้มีความรู้เรื่องต่อสายลำโพงได้เห็นมิกเซอร์ได้เห็นบนเวทีเขามีคือมันอยู่ในแวดวงที่เราอยากรู้อยู่แล้วพี่ใหญ่ก็เขาเรียกอะไรหาสูตรเล่นด้วยตัวเองมาโดยตลอดถึงกับมีสูตรไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าที่แน่ๆคือพี่ยังใช้วิธีคิดเดิมอยู่คือต้องรู้จักเพลงนั้นค่อนข้างถ่องแท้ต้องแบบนอกจากจังหวะกลองแล้วก็ต้องรู้ว่าร้องเข้าท่อนไหนกีตาร์เล่นสำเนียงยังไงอะไรอันนี้เขาเรียกบลูส์อันนี้เขาเรียกล็อกไหมเขาเรียกแปลกๆหน่อยอันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจใช่แต่แจ๊สเล่นไม่ได้แจ๊สยากยังสกิลเรายังไม่ถึงนะแต่รู้ว่าไอ้ที่มันโอ้โหซับซ้อนซับซ้อนนี่มันยากเนี่ยอันนี้แจ๊สละแต่เราจะได้ถึงสักป๊อปหรือล็อกแล้วหมายถึงว่าพี่ใหญ่ก็เนี่ยก็เล่นกับวงกับพี่อั๋นมาเรื่อยๆก็ทำงานไปด้วยใช่แต่ว่าอั๋นเขาอยู่ด้วยกันตรงนั้นอีกสักปีนึงเขาก็ไปเล่นดนตรีกลางคืนละแต่พี่ก็อยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงห้องซ้อมในที่บ้านเนี่ยก็จากอยู่ที่ว่าไปซ้อมซ้อมเสร็จพอวงเริ่มดีปุ๊บก็พี่เขาบอกว่าเติมมือคีย์บอร์ดหน่อยไหมเติมนักร้องลูกทุ่งหน่อยไหมเพราะว่าพี่จะให้รับงานเลยพี่ก็อยู่ตรงนั้นเสร็จสักพักก็กลายเป็นเอาเป็นวงมีนักร้องผู้ชายผู้หญิงมีลูกทุ่งลูกอะไรคือกลายเป็นวงอาชีพโดยปริยายกึ่งเพราะว่าไม่ได้เล่นในบาร์ไม่ได้เล่นประจำเล่นงานจ้างงานบวชงานแต่งงานอีเวนต์ครับไปตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้บางทีก็แล้วพอเล่นได้สักช่วงที่เล่นได้สักประมาณปีหนึ่งละเริ่มแบบว่าแน่นละแต่จุดเปลี่ยนก็มีอีกครับพอเล่นไปเสร็จเนี่ยครับแต่ละคนก็อย่างอันก็ไปเล่นอาชีพครับพี่ที่เล่นด้วยกันเนี่ยเขาก็ทำงานรุ่นใหญ่กว่าเขาก็ทำงานรับเหมาก่อสร้างไปพี่อีกคนนักร้องก็เรียนราชภัฏครับก็เริ่มมีชีวิตของใครของมันที่แบบเป็นเส้นหลักก็คือเรียนหมดพอถึงจุดหนึ่งก็ไม่ไปต่อพี่ก็เรียนด้วยเหมือนกันพี่เรียนช่างก่อสร้างครับนะฮะทีนี้ก็มันเหมือนต้องเอาจริงละต้องเรียนจริงจังก็พอถึงจุดหนึ่งก็หยุดหยุดเล่นกลองไปด้วย
ใช่หยุดจากวงที่เล่นตรงเนี้ยนะเล่น เพื่อ สมั ที่ คร จะไป เล่น เรียน ใช่ว่าเหมือนจะจบละชีวิตนักดนตรี คือช่วงนั้นคือแทบไม่ได้จับ ไม่ได้ตีกลอง ก็มัน น้ ไม่ อย มีวงแล้วไง แล้วก็พี่ก็มาเรียนละ ฮะ แล้วก็เลยคิดว่าจะต้องเรียนเป็นหลัก แต่ถ้าต้องมีเล่นก็เล่นบ้างเล่นงานจ้างแต่ก็ไม่มีวงอะไรเท่าไหร่ละ แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้กลับมาได้ตีกลองอีกทีคืออะไรฮะ ก็มันมีอยู่วันหนึ่งมีเสียงตามสายนะเสียงจากห้องธุรการอ่ะ ครับ บอกนายกิติศักดิ์โคตรคำมาพบญาติเป็นพี่ชายด้วยครับ ที่ห้องธุรการ ไอ้เราก็อ้าวกูลูกชายคนโตกูจะมีพี่ชายที่ไหนวะ แบบใครเป็นพี่ชายกูวะอะไรเงี้ยพี่ก็มามาถึงก็มีตรงห้องพักแล้วก็มีพี่ใส่ชุดทหารเว้ยในนั้นไม่มีใครมีคนนี้คนเดียวหันหลังอยู่พอแกหันข้ามมาเราก็จำได้อาจารย์นองชื่ออาจารย์นองเป็นทหารดุริยางค์กองทัพบก ครับ ของอยู่จังหวัดอุบลนะพี่หน่องเนี่ยเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นมือคีย์บอร์ดของวงชื่อสไปเดอร์เป็นวงทหารแทบจะทั้งวงอ่ะมีมือกลองคนเดียวที่เป็นพลเรือนเขาเล่นอยู่ร้านที่ดังที่สุดในอุบลใช่ชื่อร้านนิวาดาครับซึ่งพี่ก็รู้จักเขาเพราะว่าตั้งแต่พี่เล่นรับงานอะไรบางทีเขาเอาเครื่องไปเช่าบ้างหรือบางทีก็มีโอกาสไปนั่งดูเขาอะไรเงี้ยครับแล้วเขามาหาพี่ใหญ่เพราะว่ามือกลองเขาออกตามหามือกลองแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมือกลองพี่เขาออกไปเนี่ยตอนนี้พี่ใช้อีกมือกลองอีกวงนึงตีให้อยู่มาเดือนนึงละพี่ก็หาอยู่ที่นี่พี่ก็เนี่ยเพิ่งรู้ว่าใหญ่อยู่ที่นี่ก็เลยมาหาเพราะมันสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีครับเพจเจอร์ยังไม่มีเลยตอนนั้นอย่าง2532ครับเนี่ยพี่ก็เลยรู้ว่าใหญ่เรียนที่นี่ก็เลยมาเอาแล้วมาทำไมพี่เนี่ยจะมาชวนใหญ่ไปอยู่ห้องพี่ก็อึ้งเลยแต่ถ้าเป็นภาพในใจพี่นะอุบลมตายมันไม่ได้อยู่แล้วไงโอ้พี่จะเอาทำไมพี่เนี่ยจะชวนใหญ่ไปเล่นเนี่ยไปเล่นแล้วมีพี่ก็มีเงินเดือนมีอะไรแบบว่าใหญ่สนใจไหมแบบว่าไม่ไหวครับพี่ซึ่งตอนนั้นพี่ใหญ่ก็ยังเรียนอยู่ด้วยถูกไหมยังเรียนอยู่แล้วทำไงครับ ก็ปฏิเสธเลยพี่ไม่รู้โน้ตดนตรีจุดหนึ่งคือตรงนี้คือเราไม่ได้รู้ไม่มีทฤษฎีดนตรีไม่รู้แกะเพลงก็จำอย่างที่บอกเนี่ยครับแกะฟังเพลงจำทั้งเพลงเลยจำหมดทั้งเนื้อร้องทำนองทั้งดนตรีชิ้นอื่นพี่ถึงจะตีกลองได้ครับพี่ไม่ได้มันแกะเปิดเพลงมาแล้วฟังแต่เสียงกลองแล้วตีไม่ใช่นะครับพี่ต้องดนตรีมันมาแบบนี้เว้ยแล้วก็ตรงนี้บ้างขนาดนี้แล้วก็ร้องมาคำนี้แล้วมือกลองถึงจะเข้าอะไรเงี้ยก็แกะจำอย่างเดียวอ่ะครับแล้วพี่เขาเป็นแบบดุริยางค์กองทัพบกอ่ะแล้ววงเบอร์ 1ของย่านนั้นซึ่งสุดท้ายพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ไปปฏิเสธเขาปฏิเสธเขาเลยเขาบอกว่าเขาก็คุยกับพี่เป็นโอปนานเป็นชั่วโมงเขาก็บอกเฮ้ยทำไมไม่ลองนี่พี่เป็นโอกาสดีนะแล้วพี่มาชวนเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นหน่วยก้านแต่สินใจมาชวนใหญ่นี่ไงนะพี่ก็เอางี้ใหญ่ตัดสินใจ3 วันนะแล้วไปหาพี่ที่เนวาดาเนี่ยเอาเบอร์ที่บ้านพี่ไปด้วยก็ได้พี่กลับมาพี่ก็โอ้วันแรกเนี่ยไม่มีสนใจเนี่ยเปิดทิ้งไปเลยแล้วมีผ่านไปสัก2 วันครับก็นั่งคุยนั่งอยู่กับพ่อแล้วพ่อก็รีบเล่าให้พ่อฟังพ่อเขามีพี่หน่องมาชวนไปเล่นแต่มันเล่นกลางคืนโหมันโหดมันไม่ไหวอะมันแบบพ่อเขาฟังก็เสร็จอ้าวไม่ลองดูวะอะไรเงี้ยมันแบบว่ามีเงินเดือนด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ลองถ้าไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยแต่สุดท้ายไปทูบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นพี่บอกมาคุยกับพี่ที่ร้านเลยเป็นยังไงเนี่ยพี่ก็บอกเขาตรงผมไม่รู้โน้ตชักตัวเลยนะอาจารย์นับห้องดนตรีนับไม่เป็นเลยเล่นตามที่ได้ยินแกะพี่ผมแกะจำอย่างเดียวเลยแล้วทำไงพี่เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สอนเองเดี๋ยวพี่สอนเองแต่ปัญหาคือพวกเพลงลูกกรุงลูกทุ่ง
ครับ แล้วก็มีลูกทุ่งหมอลำเพลงสากล สากลก็ต้องแบบเป็นเพลงฟังเพลงสนุกสมัยก่อน Carpenters ครับโน่นนี่นั่นเล่นเป็นเลยพวกนี้ต้องเล่นโน้ต เขาบอกเนี่ยมาแล้วใหญ่สักใหญ่เล่นเพลงไหนใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ให้พี่ชายพี่เขามีมือคีย์บอร์ด2 คนครับเดี๋ยวเขาจะกดริทึมบอกเขาจะตีเป็นนำไกด์ให้ก่อนหรือเพลงไหนให้ใหญ่ตีจังหวะไม่ต้องส่งไม่ต้องอะไรนะตีไปแค่เนี้ยแล้วเขาจะไกด์ให้ก่อนให้มันรอดไปแล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวค่อยๆสอนไปมันก็ฟังดูดีอ้าวโล่งแฝงคงจะไม่พอไปถึงปุ๊บวันแรกที่ไปเล่นเขานัดมาเขาเล่น20:30 น.ครับเขานัดมาหา6:30 น.เขาบอกใหญ่ไม่นี่ก่อนออกมาข้างหน้าก่อนเอาออกไปทำไมครับพี่เดี๋ยวมันมีเพลงโชว์ของวงพี่ก็คิดเดี๋ยวกูเพลงธรรมดาที่จะเล่นให้นักร้องกูยังเล่นไม่ได้เลยนี่เพลงโชว์เลยเหรอแล้วทำไมกูต้องไปยืนข้างหน้าเหมือนเพลงเปิดตัวอย่างเงี้ยเหรอแล้วทำไมกูต้องไปยืนข้างหน้ากูตีกลองกูไปยืนข้างหน้าทำไมวะจดเนื้อเพลงไว้จดเนื้อเพลงอะไรวะเขาจะเป็นเพลงโชว์ครับโชว์อะไรรู้ป่ะประสานเสียงไม้กลองกูยังไม่ได้จับเลยประสานเสียงก่อนเลยเพลงของ The Impossible ชื่อเพลงชื่นรักโอเคครับมันก็ยืนเก่งเลยเยอะแบบอาจารย์ครับมันได้เอาเลยร้องไปเลยเดี๋ยวมีคนร้องคู่ไปด้วยเหมือนแกล้งอ่ะนี่ก็โอ้โหเยอะเนี่ยซ้อมตอนนั้นอยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนั้นพี่ประสานทำฝึกเพลงชื่นรักได้1 เพลงกลองยังไม่ได้จับเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขึ้นไปเล่นครับพอถึงเวลา20:00 น.ก็ขึ้นเล่นแล้วก็ขึ้นมีเขาบอกน้องๆให้ขึ้นเป็นสตริงชายหญิงก่อนนะเอาเพลงลูกทุ่งง่ายๆครับแล้วเพลงสากลพอขึ้นรอบ2มาก็คล้ายๆกันแต่เป็นเพลงเร็วใหญ่เพลงนี้ได้ไหมไม่ได้อยู่แล้วครับตีจังหวะยืนมาทีนี้พอมันเริ่มรอบ2รอบ3มันเริ่มมันทีนี้เพลงพี่หมดละครับมึงต้องเจอแต่ตียืนอย่างเดียวแล้วนับห้องไม่เป็นเนี่ยขนาดเขาให้ยืนตีไปเฉยไม่ต้องส่งนะพอจะเขาบอกว่าให้ส่งเลยส่งอะไรก็ได้ใบฮัทไปเลยส่งนับห้องไม่เป็นไงคอมหยุดตีก่อนหยุดแล้วเขาหยุดนี่เริ่มฟอแล้วกลับบ้านวันแรกคือแบบเฮียครูเนี่ยพอสะสมเข้ามาเรื่อยก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันเก่าก็ยังไม่ได้อันใหม่เข้ามาอีกปึ๊บครบเขาเรียกว่าวีคหนึ่งก็คือครึ่งเดือนจ่ายเงินเดือนทีหนึ่งพี่เขาบอกพี่น้องครับผมน่าจะไม่ไหวพี่ลาออกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดูพออะไรเงี้ยก็ประมาณสักพี่ว่าพี่ขอลาออกที่ประมาณ3 เดือนอะทุกวีคเลยอะไม่แฮปปี้เลยแต่พี่หน่องไม่ให้ออกอยู่ก่อนจะถึงขนาดแบบว่าพี่ผมออกจริงนะโอเคเดี๋ยวให้พี่หาคนให้ได้ก่อนแล้วกันก็ไปพอผ่านไป2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนพี่หน่องครับได้คนหนึ่งพี่หน่องก็เดี๋ยวพี่ดูอยู่นั่นอะไรเงี้ยครับเนี่ย3 เดือนไปแล้ว4 เดือนไปแล้วเริ่มรู้สึกว่าว่ะแต่โน้ตเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตีได้นะแต่นับห้องเป็นละสมมตินะถ้าเอาพื้นฐานจังหวะถ้าเขาบอกจังหวะมาตีได้แต่ว่าส่วนนี้พี่น้องเขาใช้วิธีแบบเขาบอกใหญ่ไม่ต้องไปสนใจหรอกตัวดำตัวขาวเขาเบ็ดปะจุดซิงโกเปตตัวยกตัวอะไรเพราะว่ามันจะยุ่งมันจะแบบไอ้เหี้ยต้องมาบวกลบบนหารมึงไม่ต้องเอามึงจำเอาเห็นหน้าตาแบบนี้ลูกน้ำตัวหนึ่งครับไข่แมงวันอันหนึ่งให้มึงตีอย่างนี้เนี่ยให้จำรูปร่างไว้แล้วอันไหนที่ใหญ่ตีไม่ได้มาถามพี่พอช่วงพักเวลาเราเล่นเสร็จครับก็ไปนั่งกับเขาแล้วก็ไอ้รุ่นไอ้จังหวะถ้าตัวนี้ตีอย่างนี้นะยายที่โปรปั๊บเนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าเป็นแพรอย่างนี้รวมกันถ้าเป็นที่โปรปั๊มอะไรเงี้ยให้จำเราก็เลยได้
การจำหน้าตามันก่อนครับ จากนั้นก็ค่อยไปบวกลบคูณหารเอาว่ายังไงแสดงว่าพอช่วงหลังเนี่ยก็เลยทำให้รู้วิธีในการที่จะดูโน้ตแล้วต้องตียังไงใช่แต่แสดงว่าพี่ใหญ่เองเนี่ยพอเวลามันผ่านไปเนี่ยไอ้จากจะออกอะเริ่มใช่เริ่มไม่ออกละ6 เดือนชักเริ่มสนุกฮะแล้วก็ยาวเลยใช่อันของเก่าเราเก็บเกือบหมดแล้วไงครับฮะมันคุ้นหมดแล้วก็รอแต่ของใหม่ซึ่งของใหม่ก็มันไม่ได้มากแล้วเขาไม่ได้ส่งเพลงกันทุกคนทุกวันอยู่แล้ววันนี้ไอ้คนนี้มาอาจารย์หนูมีเพลงใหม่นะคะโอเคงั้นเอาโน้ตมาให้ใหญ่ไปดูก่อนแล้วกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นโน้ตใหม่ๆฝึกไปด้วยเรื่อยๆน่าจะปีหนึ่งก็คือพี่ก็อยู่ในจุดที่ว่าเล่นเป็นอาชีพแล้วล่ะเขาเอาโน้ตวางปุ๊บพี่ก็เล่นเลยได้แล้วก็ขอบคุณพี่หน่องมาก แสดงว่าจุดที่ทำให้พี่ใหญ่เป็นผมใช้คำว่ามือกลองมืออาชีพจริงๆเนี่ยก็คืออาจารย์หน่องนี่แหละใช่ครับและใช้มาจนถึงทุกวันนี้ในถ้าพูดถึงว่าวิธีคิดต่างๆนานาเนี่ยแต่สไตล์แต่เอาจริงๆนะเส้นทางพี่ใหญ่นี่ต้องใช้คำว่าผมใช้ว่าสมบุกสมบันบู๊ลูกทุ่งใช้ได้นะใช่มาจากชอบเองคุณพ่อ DIY ดรัมอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางสู่เส้นทางอาชีพมาเรื่อยๆใช่มาจนถึงตอนนี้ก็เล่นกับวงอาจารย์หน่องเนี่ยมาประมาณ4 ปีครับพี่เล่นดนตรีกลางคืนในบาร์เนี่ยอายุ16สมัยนี้น่าจะเล่นไม่ได้นะผิดกฎหมายยังไม่ได้ยังเข้าไม่ได้เมื่อก่อนไม่ได้นั่นมากแล้วก็เล่นจนถึงอายุ20ครับอยู่ตรงนั้นในอุบลนั่นแหละก็วงนี้แหละแล้วก็เล่นจนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งโทรจากจันทบุรีโอเคว่าใหญ่มึงยังเล่นอยู่บนอยู่เหรอยังเล่นอาชีพอยู่บนแล้วมึงเรียนยังไงวะพี่ก็ตอนนั้นเรียนด้วยแต่ทีเนี้ยไอสิ่งที่มันควบคู่ไปก็คือว่าถ้าเราเลือก2 อย่างทำ2 อย่างพร้อมกันเนี่ยถ้าไม่แข็งแกร่งจริงมันยากครับแล้วดนตรีสมัยก่อนมันเฟื่องฟูก็คือว่าเล่นแบบ3 รอบคืนหนึ่ง3 รอบเสร็จแล้วก็มันมีผับเปิดคือสมัยนั้นมันเป็นพศ32 33อะไรพวกเนี้ยมันผับมันปิดดึกมากแล้วมีที่เปิดเช้ามีอะไรก็มีเราก็มีทั้งบางทีไปเล่นต่อบางทีได้ไปเล่นต่อด้วยครับเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไปดื่มกันอะไรเงี้ยดื่มแบบชอบปาร์ตี้ชอบดื่มแล้วก็ไปเรียนไม่ไหวที่ไปถึงเรียนก็แบบโหสภาพไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นวิถีที่ตอนนั้นของเราซึ่งเราแบ่งเวลาไม่ได้ครับนี้ร่างกายก็ไม่ไหวพอไม่ไหวก็เรียนไม่รู้เรื่องละเรียนผมก็เรียนก็ค่อนข้างตกลงอะไรเงี้ยก็เลยหยุดเรียนก็พยายามเรียนจนถึงจุดมา4 ปีเนี่ยปวชยังไม่จบครับก็ซ้ำพยายามจะซ้ำปีหนึ่งแล้วก็เพื่อนโทรมาบอกรีบมาให้เงินเดือนสูงอยู่นะที่จันทบุรีใช่เงินเดือนสูงอยู่แล้วก็เศรษฐกิจดีแบบมันก็จะได้ไปต่อหมายว่าเล่นผับใหญ่ๆเล่นเลยแล้วก็ถ้าไปจากจันทบุรีเนี่ยก็จะมีที่รองรับเยอะครับก็เลยตัดสินใจใช่เพราะพี่อยากเปลี่ยนสายเพราะว่าพี่เล่นกับอาจารย์หน่องเนี่ยมันเป็นการเล่นเพลงมันเป็นเฮาส์แบนด์ครับมันไม่ได้สูงใจทั้งหมดเราอยากเล่นสตริงอย่างเดียวอยากเล่นแบบไฮล็อกอยากเล่นตามกระแสตามวัยรุ่นเราหินเหล็กไฟอยากเล่นบิลลี่โอแกนอยากเล่นเป็นเล่นแต่สตริงครับแต่อันที่พี่เล่นอยู่มันหลากหลายมากซึ่งพอทำไปทำมานะจริงๆอันนั้นแหละ4 ปีนั้นมีค่ากับชีวิตที่มากก็เหมือนหลักสูตรมหาลัยปริญญาใบหนึ่งเลยนะพี่ใหญ่เพราะว่ามันคือ4 ปีที่พี่แบบใช่ไหมใช่อัดเข้ามาแบบคือประวัติศาสตร์เพลงก็ได้ทั้งไทยทั้งเมืองนอกพี่ลองจัดให้หมดเพราะว่าเราเล่นทุกอย่างครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็เลยตัดสินใจหยุดเรียนแล้วก็ไปจัน จัน ท ท บุรี บุรี ซึ่งเพื่อนที่โชว์มาชวนพี่ก็คือ พี่อ่าน ใช่ พี่อ่าน crazy การที่ซี่มัน แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มต้นชีวิตที่เล่าให้ฟัง ใช่ก็พอเสร็จก็อยู่ประมาณครึ่งปีแหละ ครับ ครึ่งปีก็จะมาเกิดเหตุการณ์ที่วงสองวงที่เล่นอยู่ด้วยกันน่ะ มีปัญหา แตกทั้งสองวง อ่าฮะ แล้วก็ไอ้มือคีย์บอร์ดวงเดียวกับพี่อั๋นเนี่ยชวนพี่ทำวง อ่าฮะ ไอ้เจ้าเด่นเนี่ย แล้วพี่ก็กลับไปที่อุบล อ่าฮะ ทำวง ครับ แล้วก็วิ่งไปรับแอดวานซ์แล้วก็ไปเล่นที่นครสวรรค์ ครับ พาราไดซ์ อ่าฮะแล้วก็ไปจุดเริ่มต้นที่ ไปจุด สตอรี่เรื่องราว